วนวันนี้แอดมินอยู่ที่ชายหาดบ้านอำเภอนะครับหาดสมประสงค์บ้านอำเภอพามาดูน้ำทะเลวันนี้ใสมากนะครับในทุกๆชายหาดก็คิดว่าคงใสเหมือนกันแบบนี้ครับตอนนี้เราอยู่กันที่หาดบ้านอำเภอนะครับดูน้ำทะเลสุดใสครับใสมากๆจริงๆเนี่ยครับดูมองเห็นเม็ดทรายเลยนะครับขาวใสสะอาดมากครับแอดมินก็ยังอยู่นี่นะครับกางเกงขาสั้นเดินลุยน้ำแบบนี้เลยนะครับน้ำทะเลใสจริงๆวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นในทุกๆพื้นที่นะครับทุกชายหาดนะครับคิดว่าคงใสแบบนี้นะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกหนักอยู่นะครับก็ยังไม่ทราบว่า